พี่น้องเนาะเบิดเลยมาเลื่อนเข้าใหม่ใหม่เด้อมืดแล้วตัวนี้ยังเลยตัวนี้ยังเลยสิมันดึงเอาแก้วเนาะก็โดนดอกที่1 ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงก็บ่แล้วพี่น้องเนาะบ่ฮอดดอกโอ้ยโอเคเด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่ตัวนี้มันวันที่2แล้ว